อะไรเป็นสิ่งที่รู้สึกว่ามีเสน่ห์มากๆเลยข้อแรกต้องเป็นคนที่แบบอินทูอะไรบางอย่างมั้งก็ชอบคนแบบต้องมีสิ่งที่คุณแบบสนใจหรือหลงไหลแล้วก็มีทิศทางของตัวเองว่าคุณแบบคุณกำลังทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยเนี่ยก้อยเพิ่งไปญี่ปุ่นมาแล้วก้อยก็เดินผ่านร้านนึงแล้วก็เป็นคุณลุงแบบกำลังวาดป้ายแล้วเขาคอนเซนเทรตก้อยสามารถยืนมองสิ่งนั้นได้นานมากเพราะก็รู้สึกว่าเนี่ยมีเสน่ห์กับอีกอันนึงก้อยว่าน่าจะเป็น awareness มั้งคะคนแบบทุกที่ทุกทางก็ว่าการมี awareness เป็น soft skill มากเลยพี่ซีเคไม่ใช่ทุกคนที่จะ the room read atmosphere ได้แล้วก็คือที่ก้อยเลือกข้อนี้เป็นข้อที่2เพราะว่าบางคนน่ะเป็นคน into บางอย่างมากแต่ไม่สามารถรับรู้ความรู้สึกของคนอื่นได้แบบเนี้ยก็จะรู้สึกว่าเขาเอาแต่ตัวเองอย่างเดียว read the room อ่ะก็คือว่าถ้าเขานั่งอยู่ในโต๊ะกินข้าวเขาสามารถรู้ว่าสิ่งที่เขาเล่าอยู่อ่ะคนอื่นเข้าใจหรือเปล่าถูกเขาสนใจจะฟังคุณไหมหรือจริงๆแล้วตอนนี้เขาหลุดไปแล้วเขาไม่ได้อยากฟังเรื่องนี้แล้วเขารับรู้ถึงความรู้สึกของคู่สนทนาได้ไหมถ้าคนเหล่านั้นมีอ่ะจะมีเสน่ห์สำหรับก้อย